สวัสดีครับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับปัญหาคือการชั่งน้ำหนักเนื่องจากผ้านวมเวลาใส่ลงไปเวลาเครื่องชั่งน้ำหนักมันจะเบาๆนะครับผ้านวมน้ำจะได้ระดับต่ำน้ำก็ไม่ท่วมผ้านวมมีแค่ก้นถังทำให้คนซักเข็ดกลับไปแล้วไม่มาซักอีกเลยดังนั้นจึงจะต้องใช้เทคนิคให้ได้ระดับน้ำสูงสุดตลอดเวลาแต่บริษัทกล่องหยอดเหรียญก็ได้คิดวิธีการใช้สาย2 เส้นมาทำการกดที่ปุ่มระดับน้ำแทนซึ่งจะทำให้สิ้นเปลืองสายอีก2 เส้นแต่ถ้าใช้วิธีการของผมหรือเทคนิคของผมนี้แล้วท่านก็จะไม่ต้องไปใช้สายอีก2 เส้นให้เปลืองอีกต่อไปท่านก็มาเพียงลอยขาที่ออปโต้ที่นิ้วชี้อยู่นี้การลอยขานั้นเพื่อความปลอดภัยให้ลอยฝั่งแท่นเย็นก็คือฝั่ง5 โวลต์ก็คือฝั่งโฟโตทรานซิสเตอร์ขา CE นั่นเองส่วนฝั่งแท่นร้อนก็คือ LED ส่วนตัวผมนั้นเคยลอยฝั่งแท่นร้อนออก1 ขาก็คือฝั่ง LED นะครับใช้มา2 ปีแล้วบอร์ดก็ยังไม่มีปัญหาแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับให้ลอยฝั่งแท่นเย็นที่ขา CE จะปลอดภัยที่สุดโดยใช้วิธีสังเกตขาง่ายๆดังนี้วิธีสังเกตขาออปโต้โดยไม่ต้องวัดอันนี้เป็นเบอร์ PC817 ถ้าไม่ต้องวัดก็สังเกตได้ง่ายๆคือด้านที่มีขีดลึกลงไปหรือมีตำหนิฝั่งนั้นจะเป็นฝั่ง LED แล้วให้เอาด้านตำหนิมาไว้ที่ด้านซ้ายมือตัวบนก็จะคือ Anode ก็จะมีจุดด้วยตำหนิบอกไว้เป็นวงกลมตรงนี้ก็คือ Anode นั่นเองส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Cathode ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นขา C อยู่ข้างบนแล้วขา E อยู่ข้างล่างภายในจะไม่ต่อถึงกันนะครับจะตัดขาดออกจากกันแล้วจะเชื่อมต่อกันโดยใช้แสงจาก LED ส่งกระทบมาที่โฟโตทรานซิสเตอร์ขา CE เมื่อ LED เปล่งแสงโฟโตทรานซิสเตอร์ได้รับแสงขา C กับขา E ก็จะความต้านทานต่ำลงส่วนตัวผมเคยลอยฝั่งแท่นร้อนออกขาหนึ่งใช้มาประมาณ2 ปีแล้วบอร์ดวงจรก็ยังไม่มีปัญหาแต่เพื่อความปลอดภัยให้ลอยขาฝั่ง CE ออกซึ่งเป็นฝั่งแท่นเย็นก็คือไฟ5 โวลต์ส่วนฝั่งแท่นร้อนก็คือไฟ220 โวลต์ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยให้ลอยฝั่งแท่นเย็นคือฝั่ง5 โวลต์ออกการลอยก็ลอยเพียงขาเดียวเท่านั้นก็พอการทำงานเมื่อเราใส่ผ้าลงไปในถังซักเครื่องก็จะทำการชั่งน้ำหนักมอเตอร์จะทำการหมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อทำการชั่งน้ำหนักถ้าผ้าเบามอเตอร์ก็จะไฟไม่ตกหรือตกน้อยทำให้แรงไฟที่ LED ตรงนี้มีมากทำให้สามารถเปล่งแสงออกมาเข้ามาที่โฟโตทรานซิสเตอร์มากทำให้ขา C กับขา E นั้นมีความต้านทานต่ำมากทำให้ MCU รับรู้ว่าผ้าเบาก็จะสั่งระดับน้ำต่ำสุดนั่นเองแต่ถ้าผ้าที่เราใส่ไปหนักเวลามอเตอร์หมุนไฟที่มอเตอร์ก็จะตกลงมากกว่าผ้าเบาเมื่อมอเตอร์มีแรงไฟตกลงเนื่องจากผ้าหนัก LED ตรงนี้แรงไฟก็จะมีน้อยทำให้สามารถเปล่งแสงได้นิดหน่อยหรือไม่เปล่งแสงทำให้ฝั่งนี้ความต้านทานสูง MCU จะทำการตรวจจับแรงไฟเมื่อความต้านทานตรงนี้สูง MCU ก็จะรับรู้ได้ว่าผ้าหนักมากก็จะสั่งระดับน้ำสูงสุดนั่นเองดังนั้นเมื่อเราลอยขาใดขาหนึ่งออก MCU ก็จะรับรู้ว่าจุดนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแรงไฟไม่มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้น MCU ก็จะเข้าใจว่าผ
ผ้าหนักทางนั้นก็จะสั่งระดับน้ำสูงสุดตลอดเวลานั่นเองนี่ก็คือ LED ขั้วนี้เป็นขั้วแอนโอดขั้วนี้เป็นขั้วคาโทดส่วนอันนี้ก็คือขา corrector หรือขา C ส่วนอันนี้ก็คือขา E หรือขา emitter สังเกตภายในนั้นจะตัดขาดออกจากกันโดยสิ้นเชิงและมันจะเชื่อมต่อกันโดยใช้แสงของ LED เมื่อ LED เปล่งแสงขึ้นมากระทบกับโฟโตทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะดึงไฟนะครับจากขา 4แล้วก็มาลงและดึงไฟจากขา 4มาผ่านขา emitter นิยมเอามาแยกภาคแท่นร้อนกับแท่นเย็นนั่นเองฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง220โวลต์ฝั่ง LED นี้ก็จะต่อกับไฟ220โวลต์ส่วนฝั่งนี้ก็จะต่ออยู่กับไฟ5โวลต์ครับต่ออยู่กับไฟ5โวลต์หรือ 4.4 โวลต์นั่นเองส่วนตรงนี้ก็คือตำหนิของมันนะครับตำหนิของมันจะเป็นอย่างนี้มีขีดถ้ามีขีดปุ๊บมีตำหนิอย่างนี้ปั๊บก็รู้ได้เลยว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งแท่นร้อนหรือฝั่ง LED ส่วนด้านนี้จะไม่มีตำหนิก็จะเป็นฝั่งโฟโตทรานซิสเตอร์หรือขา CE นั่นเองและจุดดำๆเนี่ยหมายถึงแอโนดครับแอโนดมาร์กก็หมายความว่าขานี้เป็นขาแอโนดโรยมาเนี่ย
แล้ว